สวัสดีค่ะ ส ส วั วั ส ส ดี ดี ครับ แฟนๆ Daily News ออนไลน์อีกรอบนึงค่ะ และตอนนี้ก็อย่างที่สัญญาไว้เลย เราอยู่กับ 2 นักแสดงหนุ่มสุดฮอตจากทานไทยเดอะซีรีส์2นะคะ ก็คือน้องจ้าแล้วก็น้อง ครับ เฟิร์สค่ะตบมือหน่อย สวัสดีครับ เย้ทักทายแฟนๆ นิดนึงค่ะ ครับสวัสดีครับแฟนๆ Daily News ออนไลน์นะครับก็เราสองคนมามีแท็ก Twitter อยากให้ทุกคนเล่น อืม เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการไลฟ์ของเรา ชื่อ ค่ะ แท็กจา First X Daily News ออนไลน์ครับ ใช่ ก็เล่นแท็ก Twitter แล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาเยอะๆนะครับ ได้ ครับ เอ้ยเราลืมแนะนำตัว แนะนำตัว แนะนำตัวก่อน โเคสวัสดีครับ ผมจาพัชรสวนศรีนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นเลโอครับ เย้ สวัสดีครับผมเฟิร์สฉลองรัตน์นะครับรับบทเป็นเฟียสครับ เย้ เย้ และตอนนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆกันเลย 2 คนนี้ จริงๆ ถามก่อนว่าทานไทยเดอะซีรีส์แต่ละคนคาแรคเตอร์เป็นยังไงบ้าง เรื่องที่ผมก่อนเลยนะครับ จ้ะ คาแรคเตอร์ที่ผมได้เลโอนะฮะก็เป็นวัยรุ่นนี่แหละครับในช่วง อืม มหาลัยนะครับมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ชื่อเฟียส อืม เฟียสเนี่ยคือเติบโตมาด้วยกันเลย สนิทแค่ไหนเนี่ย ฮะ สนิทยังไง สนิทมากสนิทแบบ โตมาตั้งแต่เด็กอะครับรู้ใจเข้าใจกันทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวเลยครับคือเรื่อง ค่ะ ความรักครับ เอ้ยทำไมเขาไม่รู้ใจเรื่องนี้หรอคะ แต่ผมว่ามันอยู่ที่เลโอด้วยนะครับเขาคาแรคเตอร์เขาส่วนใหญ่เป็นคนที่แบบกระทำมากกว่าพูด กระทำ กระทำ ใช่หมายถึงว่า ทำให้เห็นมากกว่าพูด อ๋ออ อะไรอย่าง โอเค นี้ ทำไมเราต้องบอกนะกัน เมื่อกี้มองพร้อมกันเลยนะครับ ใช่โอเค เดี๋ยว มันก็ พอ ให้เห็น ทำมากกว่าพูดเนี่ยมันทำให้เขาอาจจะไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้ อืม ครับ เหมือนแสดงออกชัดเจนตรงๆนี้หรอเป็นคน ครับ ต แต่ รงๆทื่อๆ ขาดอย่างเดียวคือทื่อๆอย่างนี้เลยครับ อ๋อ แต่ขาดอย่างเดียวคือไม่ยอมพูด อืม อืม เป็นคนปากแข็ง ครับใช่ครับปากแข็งครับ เอ้ยอะไรอย่างหนูล่ะคะบ ค อก รับ นะ ก็ ของหน้าเรา ทำไมเหรอเขาว่ายังไง เอ้ยอะไรต่อเลย เฮ้ย ค่ะ ผมรู้แล้วเมื่อกี้ที่พี่ขำน่าจะแบบปากแข็งน่าจะคิดอะไรแน่ๆเลย ไม่ได้คิดอะไรเลยจริง อ๋อครับผมก็ผมรับบทเป็นเฟียสนะครับผมก็เฟียสเนี่ยจะเป็นเขาเป็นนักกีฬาครับผมเป็นกัปตันทีมบาสครับผมก็เลือกคาแรคเตอร์ของเฟียสเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ได้อย่าเรียกว่าค่อนข้างต้องเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองครับผม ค่ะ ใช่เอาแต่ใจตัวเองมาก อยากได้อะไรต้องได้ครับผม ก็จุดที่มันทำให้เรื่องเนี้ยมันเริ่มมีแบบความเข้มข้นมากขึ้น ค่ะ ใน EP ที่ผ่านมาครับผมก็คือเหมือนกับว่าตัวเฟียสเนี่ยเล่นบาสแล้วเขาประสบอุบัติเหตุ ตอนเล่นบาสตอนกำลังเล่นบาสครับแล้วเขาก็ได้ไปรักษาครับผมแล้วก็ไปเจอพี่ไทยที่เป็นนักเวชศาสตร์ อ๋อ ใช่ครับผม ก็เลยเป็นจริงๆก็คือเข้ามารู้จักกับทางไทยก่อน เรารู้จักกันอยู่แล้วก่อน อืม แล้วก็เข้าไปทางพี่ไทย อ๋อจริงๆเป็นไงบ้างคะกับฟีดแบ็กที่ผ่านมาใน2 EP ก็อาจจะยังไม่ค่อยเห็นอะไรมาก อืม มาก อืม แต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นทุก EP 1มันก็ออกมาเปิดตัว EP 2ก็โอเค ค่ะ ได้เห็นมากขึ้นแล้วว่าเฟียสเนี่ยเป็นคนยังไงแล้วแบบว่า อ่า เห็นชัดแล้วว่าเฟียสเนี่ยเป็นคนอย่างนี้แน่นอน เป็นคนที่กำลังจะทำอะไรใน EP ที่วันนี้คืนนี้ที่ เฮ้ย กำลังจะได้ดูกัน อ่า ใช่ มันจะมีความแบบยังไงอะคะคืนเนี้ยสปอยนิดนึงได้ไหมคะมันจะเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยฟินหรือว่าเฮ้ย เอาเป็นว่า ศร้อะไรอย่างงี้ดี คืนนี้จะมีคนกลับมาจากต่างประเทศแล้วกันครับ เฮ้ยพี่คนกลับมาจาก เอ้าทำไมกลับมา ทำไมอะ เหมือนเขาจะเป็นห่วงอะไรสักอย่างอะไม่รู้เหมือนกัน ไหนว่าปากแข็ง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ปากแข็งเลยเนี่ย ไได้ แต่มีคน ปากแข็ง เป็นห่วงกันเหรอคะ ครับใช่ครับวันนี้ อ๋อ ครับ มีหน้าละถึงมีคนเล่นบาสเนาะ อ้าว เริ่มเลย โอเคครับ เริ่มชิมเลย ใช่ ครั ค่ะ บ อย่าง2 คนในเรื่องเล่นกันเป็นไงบ้างคะ ตอนเข้าคู่เหรอครับ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็เอ่อตอนที่เข้าซีนกันตอนที่เริ่มถ่ายแล้วเนี่ยก็สมูทครับสมูทดี เพราะว่าเหมือนกับก่อนหน้านั้นเราก็จะมีการเวิร์กช็อปมีการ ใช่ แบบว่าแบบเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ คุยปรับทัศนคตินิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเรื่องซีรีส์ใช่เรื่องตัวละครก็สมูทดีเนาะ ครับใช่ ใช่ครับใช่ เพราะเราเวิร์กช็อปกันเยอะด้วยนะครับ ค่ะ แล้วเหมือนเราแบบพอเวิร์กช็อปเนี่ยเราได้ปรับเข้าหากันแล้วพอเวลามันเข้าซีนจริง ๆ มันรู้สึกว่า มันง่ายเนอะ มันง่ายขึ้นใช่ อืม มันง่าย ใช่ ขึ้น ครับ เยอะเลยครับ จริง ๆ สนิทกันอยู่แล้วไหมคะ2 คนหรือว่าเพิ่งมาสนิทตอนเล่นด้วยกันค่ะ ก็เพิ่งมาสนิทตอนเล่นด้วยกันนี่แหละครับใช่ ไม่ได้รู้จักกันตั้งแต่แรก ใช่ครับ ไหนๆก็รู้จักกันแล้ว จริงๆอยากรู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนิสัยถ้าสำหรับเราจาเป็นคนยังไงคะ ไม่ถึงนี่จะเป็นคนยังไงนะ ใช่ คือผมอะไม่ค่อยได้ คือ เฟิร์นมองกล้องผิดเราจะบอก คือเราก็
เขาก็เป็นเขาเป็นคนสบายๆแต่ว่าคือผมมันไม่ค่อยได้สังเกตเขาเท่าไหร่คือแต่เราอยู่ด้วยกันบ่อย แต่ผมมันไม่ค่อยได้สังเกต จะเป็นเขาที่ชอบแบบว่าเอ้ยเฟิร์สอย่างนี้ไหมเฟิร์สมันชอบอย่างนี้เวลาคนถามอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าแบบเอ้ยเฟิร์สมันชอบกินอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฟิร์สกินอะไรไหมแล้วถ้ามีเพื่อนอย่างเงี้ยแบบถ้าเพื่อนถามผมว่าเฟิร์สกินอะไรไหมจาก็จะเป็นคนตอบแทนว่าไอ้เฟิร์สไม่กินอันนี้ อ๋อคือเขาเป็นคนสังเกตเรา ใช่ครับส่วนผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเพื่อนเท่าไหร่ ใช่ใช่ อุ๊ยแล้วเราล่ะคะทำไมถึงเป็นคนใส่ใจเพื่อนขนาดนั้น ผมเหมือนผมเป็นคนที่แบบว่าชอบเก็บรายละเอียดครับแต่ว่าแบบเป็นเก็บรายละเอียดแบบโดยไม่รู้ตัวครับว่าอย่างเช่นแบบสมมุติเขาไม่กินเผ็ดอะไรเงี้ยกินเผ็ดแล้วเขาจะแบบปวดท้องอะไรเงี้ยเราก็จะรู้แบบเพราะว่าแบบ เรารู้ขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ย เราเป็นนักเวชศาสตร์เหรอ ก็ไม่ก็กินข้าวอะไรด้วยกันอะไรเงี้ย อ๋อ เวลาเขาจะเลือกเขาเรียกว่าเลือกอาหารกินที่แบบ ค่ะ เหมาะกับเขาอะไรเงี้ยครับ อ๋อก็คือจะเป็นคนบอกแทนให้บอกเพื่อนว่าอันนี้กินไม่ได้อันนี้ยังไง ครับอย่างเช่นแบบบางอย่างแบบเขาไม่อยากกินแต่เขาไม่กล้าปฏิเสธแล้วเขาจะรู้อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋อ ม แล้วนิสัยเขาล่ะคะเป็นคนยังไงบ้าง นิ เหมือ สัย นที่เรา เฟิ เห็ ร์ น ส ไหมคะ เหมือนที่เห็นนะฮะ อืม เขาเป็นคนแบบเป็นคนตั้งใจการทำงานอะไรเงี้ย อืม มันแบบมีความจริงจังมันทำให้กลายเป็นเขาเป็นคนผลักดันเราไปด้วยทำให้เราแบบเป็นมีความกระตือรือร้นอะไรมากขึ้นด้วยครับ อืมอย่างเราล่ะคะเขาเป็นคนเหมือนที่เราเห็นไหมคะพูดน้อย ก็ไม่จริงครับ อันนี้ขนาดผมไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยแบบ อ๋อ แต่เขาไม่ใช่อย่างนี้ อย่างนี้ เอา ดู ทำไม เรียบร้อยดูแบบ อ่า เรียบร้อยสุภาพบุรุษหล่อๆเท่ๆใส่สูท ค่ะ ฮะไอ้จริงไม่ใช่ เอา ไม่ใช่ ไม่ คน เหมือน อย่างนี้ เลย เล เหรอ ย เมื่อกี้อย่างที่เราคุยกันข้างนอก โอ้ ใช้ได้เลย แส ค บ น ๆ นี้ นี้เหรอ ที่สุดครับ เฮ้ย ไม่ เราเป็น จ ค ริ น งครับ แสบๆเหรอคะ ไม่ครับก็ ไม่ เขาเรียกว่า ไม่ ตามภาษาผู้ชายแบบเด็กผู้ชายมากกว่าผมยังแบบ คาแรคเตอร์เหมือนเลโอเหรอคะ โอ้ย ปากแข็ง เอ้ย เอ้ย ละเล่นละเล่น นะครับไม่ปากแข็งครับค อ๋ รับ อก็เป็นคนอาจจะแบบจริงจังนิดนึงเนาะ ครับใช่ครับ อะไรเป็นแบบไหนจริงๆการทำงานบรรยากาศในการทำงานสำหรับกองนี้เป็นไงบ้างคะ สนุกเนาะ ใช่ผมสนุกโหเล่นมุกตบมุกกันทั้งกองเลยครับ อ่า แต่เวลาพอถึงเวลาทำงานจริงๆนี่คือแบบทุกอย่างคือต้องเป็นไปตามนั้นคือเล่นก็คือเล่น แต่ว่าพอทำงานปุ๊บทุกอย่างคือต้องเข้าโปรเซสงานหมดเลยครับ อืม ใช่ใช่ แล้วยังฉากที่เราประทับใจล่ะคะทั้งสองคนประทับใจฉากไหนบ้างสปอยที่ EP ที่แล้วก็ได้ค่ะหรือ EP อื่นๆที่มีก็ได้ ฉากที่ ก ประทับใจ ก เฟิร์ ว้า สกัน งๆก็ได้ค่ะ ที่ประทับใจแล้วครับ ใช่ เอาอะไรดีเอาอะไรดีอะถ้าบอกแล้วมันก็สปอย เดี๋ยวจะสปอยฮะกลัวส ฉากที่ ป เรา อย ชอบมันแบบน่าจะสปอยน่าดูค ครั รับ บ จริงเหรอ ใช่ งั้นบอกไม่ได้แต่ว่ามันมีความน่ารักแน่นอนใช่ไหมในซีรีส์แล้วเล่าล่ะ ผมก็กลัวสปอยเหมือนกัน อ่าฮะ กลัวบอกสปอยแต่ผมว่ามีอะไรไม่แอบผมว่า เราสองคนเลโอกับเฟียสนี่ อ่ะ ไม่น่าแอบแล้วนะฮะแต่ว่าก็จะเขาเรียกว่าจะมีคาแรคเตอร์ของคู่มากกว่า ค่ะ ที่มันแบบค่อนข้างเพิ่มมิติให้กับซีรีส์ครับ อืมเมื่อกี้พี่แอบเห็นคอมเมนต์นิดนึงเขาบอกว่าความรู้สึกแรกที่เราเจอกันเป็นไงเหรอคะ ความรู้สึกแรกที่เจอนะครับ เขาดูแบบเป็นคนยังไง ผมคิดว่าเขาเป็นคนอย่างที่ทุกคนกำลังเห็นตอนนี้ ดูนิ่งๆ ดูเป็นสุภาพบุรุษหล่อๆเท่ๆเลยครับ ใช่แบบนั้นเลย แต่พอรู้จักกันจริง เขาก็หล่อขึ้นเงี้ยเหรอคะ ๆ ใช่หล่อขึ้นเยอะเลย โอเคแล้วแรกจานล่ะคะตอนแรกเป็นไงบ้างความรู้สึกแรกที่เห็นเขา ก็ยังคงรู้สึกเหมือนวันนี้ฮะ โอ้ ก็ผมเห็นเขาเอง ดี คือ อะ เขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ยเขาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเป็นตัวของเขาเองอะไรอย่าง ค่ะ เงี้ยมันกลายเป็นว่าแบบผมกลายเป็นเข้าใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแบบรู้จักกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเหมือนที่บอกว่าช่วยส่งกันพอ ใช่ เขา ครับ จริง ใช่ จัง ครับ ปุ๊บจริงๆสำหรับเรื่องนี้จริง ๆ เป็นการเจอกันครั้งแรกด้วยเนอะไหม ใช่ครับ ครั้งแรก ครั้งแรกครับ อืมอย่างคนอื่นก็บอกว่าอุ๊ยแต่ละ EP มันก็จะเพิ่มความฟินความจิ้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่เราให้นิยามประมาณไหนคะเป็นคู่ตลกหวานแหววหรือว่าเป็นแบบทะเลาะกันกากันอะไรอย่างงี้ คงเป็นคู่กัดละมั้ง ใช่ผมว่า กัดไหม จริงเหรอ เป็นคู่ที่แบบว่าอยากทุบกันตลอดเวลาดีกว่า อยากทุบ แต่ว่าในความอยากทุบนั้นมันก็ยังมีความแบบความเขาเรียกว่าความจิ้นความ เอ้ย ชิปอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ทุบกันตลอดแบบทุบกันไม่ได้ทุบกันเพราะว่าทะเลาะกันแต่ทุบกันเพราะว่าเราแบบมีอะไรบางอย่างในใจแต่ไม่บอกกันมากกว่า อ๋อแล้วจริงๆเป็นคนที่มีอะไรเราไม่บอกกันไหมคะหมายถึงว่าแบบเอ้ยเราไม่พอใจอะไรอย่างงี้หรือว่ามีไหม ไม่มีนะก็มีอะไร ไม่มีเหรอ ก็ไม่ ไม่ มี มีเหรอ ไม่มีนะ เหมือนทางเฟิร์นจะมี มีเรื่องเล่าเลยเฟิร์นต้องเล่าแล้วแหละ ละ ไม่มีอะ อ่ะ ก็อยากจะเล่าแต่แบบ ไอ้ยะ คือมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบตอนที่เราไปเวิร์กช็อป ค่ะ แล้วแบบ
ครูที่สอน อ๋อ acting ค่ะ ตอนนั้นเขาบอกว่าให้เราลองเข้าคาแรคเตอร์ดูวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยให้เราจะได้ซึมซับคาแรคเตอร์ ค่ะ แล้วพอดีตัวเฟียสเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ ผมมาตอนนั้นยังหาคาแรคเตอร์ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แต่ก็พอจะรู้แล้วเฟียสเป็นคนที่แบบเอาใจตัวเองหน้าแบบคือหงุดหงิดไปหมดอะไรเห็นอะไรก็แบบรู้สึกแบบคือทุกอย่างก็คือเฟียสเป็นศูนย์กลางของโลกนี้ อืม เราก็รู้สึกว่าแบบลองดูสักวันหนึ่งลองเป็นเฟียสแต่คือวันนั้นเราเจอเขาพอดีเขาก็ชวนไปนู่นไปนี่แต่เราก็ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ไปแล้วเขาไม่เราชวนเขาไปไหนไปแบบเขาชวนเราเขาเป็นคนชวน แล้วเราแบบเราไม่อยากไปแล้วก็บอกโอ๊ยไม่ไปอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แต่คือเราอะไม่ได้จงใจจะแบบโอ๊ยไม่ไปแต่เราแค่บอกอยากไม่ไปเฉย เหมือนติด อืม คาแรค ๆ เตอร์ ติดคาแรคเตอร์ตั้งแต่เช้ายันเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ได้ใส่ใจเขาว่าเขาเป็นอะไรแล้วเขาก็เงียบหายไปเป็นวันเลยฮะ แล้ แล้ว วก็ เรารู้ไหมคะว่าเขาติดคาแรคเตอร์ตอนนั้น ไม่รู้ครับ โอ้นึกว่าเขาไม่อยากไปจริง ใช่ก็นึกว่าแบบ โอ้ อาจจะแบบว่าเป็นช่วงแบบอารมณ์ไม่อาจจะแบบอารมณ์บจอยอะไรอย่างงี้ อารมณ์บอจอย แล้วแม้ตอนนั้นมันก็เหมือนแบบเราเพิ่งเริ่มมารู้จักกันเงี้ย ค่ะ เราก็เพิ่งเริ่มศึกษาแบบนิสัยกันผมก็นึกว่าอาจจะทำอะไรให้เขาไม่ถูกใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อืมแต่ตอนนี้ก็คือโอเคหมดมีอะไรก็สามารถบอกกัน เขาแกล้ง เขาแกล้งเฉย ใช่ฮะ ๆจริงๆอำเขาแห แล้ว ละ แต่คือผมก็ไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นอะไร เพราะเราก็เหมือนกับเราเข้าคาแรคเตอร์ทั้งวันเราก็แบบว่า อืม เราทำอะไรเราก็พยายามคิดเป็นตัวละครอย่างเดียวตอบเพื่อนไปเราก็ไม่ได้คิดว่าคำพูดเราที่ออกไปเราไม่ได้ฟังไม่ได้ใช้หูฟังมันแบบมันออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็กลายเป็นว่าเพื่อนงอนเราก็ไม่รู้ แต่คนอื่นรู้แต่เราไม่รู้ อืม ใช่ครับ เมื่อกี้เหมือนแอบเห็นคอมเมนต์ผู้ชายแกล้งแปลว่าผู้ชายชอบ เฮ้ย ไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งครับผมมันติด มันเป็นบางเรื่องใช่ไหมคะทีนี้นึงแต่จริงๆ คือถ้าในเรื่องของเราก็คือแบบอาจจะตีกันบ้าง แต่สุดท้ายมันก็มีความจิ้นความฟินในนั้น ครับ ไม่ยากเนอะเรื่องนี้สำหรับเรา ชิวๆแหละ อืม อืม หอมยันเลยสำหรับผมไงผมว่า ค่ะ ในมุมผมมันมีทั้งความยากทั้งความไม่ยากครับ ความไม่ยากคือคาแรคเตอร์ของเลโอมันอาจจะไม่ได้ฉีกจากตัวเรามาก อื แต่ความยากของมันคือการที่เราเข้ามาเป็นมือใหม่ เราต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะครับทั้ง ค่ะ เรื่องการแสดงอะไรเงี้ยก็ต้องมีแบบผู้ใหญ่หรือว่าพี่ๆคอยบอกอะไรหลาย ๆ อย่างครับ อืมเฟิร์สล่ะคะ ครับก็ความยากมันก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าเราไม่เคยจริงจังขนาดนี้ในวงการบันเทิงหมายถึงว่า ค่ะ ในคาแรคเตอร์ของตัวละครในหน้าที่ของการทำหน้าที่ของนักแสดงครับ ค่ะ มันอาจจะมันเพิ่มอีกสเต็ปหนึ่งก็คือเหมือนเราเป็นเขาเรียกว่าไงอะเราก็จะมีบทที่ค่อนข้างสำคัญขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่ะ เราจะต้องศึกษาตัวละครขึ้นมาว่าเอ๊ะตัวละครนี้มันเป็นคนยังไง อืม อะไรอย่างเงี้ยครับเราต้องเข้าใจตัวละคร ใช่ มันก็หลายอย่างค่อนข้างทำกันบ้านหนักเหมือนกัน อืมอย่างเรื่องนี้จริงๆ ด้วยภาคแรกเนาะซีซั่นแรกมันประสบความสำเร็จมากๆเลยสำหรับเรา พอมารู้ว่าจะมาได้เล่นซีซั่น2 มันกดดันไหมคะ กดดัน กดดันครับ ก็ ใช่ครับ กดดันปะ กดดันนะเพราะว่าจากซีซั่นแรกคือแบบโอ้โหคือแบบทุกอย่างมันดีหมดเลยครับ แต่แต่ว่าแล้วพอเราแบบมาทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับสุดท้ายเราก็มาคิดว่าถ้าเราทำดีที่สุดแล้วผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็ยอมรับครับ อืมเราด้วยไหมคะ ก็คล้ายๆเพื่อนก็คือกดดันเหมือนกันเพราะว่าซีซั่นแรกทำมาดี อืม ดีมากครับ แล้วพอมาเป็นซีซั่น2เนี่ยเราก็หวังว่าเราจะไปช่วยเสริมต่อเติมได้บ้างให้มันแบบว่าโอเค ดีได้เท่าภาคแรกใช่ครับผม อย่างหลายๆคนพอเนาะอย่างเขาแจ้งเกิดกันไปแล้วในภาคแรกสำหรับมิวกับกัฟ ครับ อย่างเราหลายคนมองว่าเป็นคู่สองที่จะต้องแจ้งเกิดในซีซั่น2 นี้แน่เนอนเอ้ย สาธุครับ จาเฟิร์สจริง ๆ กดดันไหมคะกับคำพูดที่ว่า ต้องนี่เลยซีซั่น2 ปังแน่ๆ ก็กดดันเนาะ กดดันอยู่ค เพ รับ ราะว่ามันคือความคาดหวัง เราก็คาดหวังครับ แฟนๆก็คาดหวัง ค่ะ ครับผม ก็รู้สึกว่าถ้ามันเป็นไปตามที่อย่างที่คาดหวังกันไว้อะไรเงี้ย ค่ะ เราก็รู้สึกเฮ้ยเราภูมิใจแล้วเราก็ดีใจใช่ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับ ใช่ ใช่ครับใช่ อย่างเห็นแฟนๆจากที่แบบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เห็นเนาะเป็นยังไงบ้างสำหรับเรา มันเหมือนสิ่งที่เหลือเชื่อหรือขนาดไหนจากที่แบบ อาจจะมีคนซัพพอร์ตเราประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้เป็นอย่างนี้ ก็ สำหรับ โห จ๊ะ ผมรู้สึกแบบผมไม่เคยมีแบบแฟนคลับก็มีบ้างแต่แบบนี่มันพอมันเริ่มขึ้นเยอะมาเรื่อยก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยซัพพอร์ตนะฮะก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันเป็นความแบบตื้นตันนะครับ อืม ที่แบบมันอาจจะแบบนั่นแหละครับมันอธิบายยากครับแต่ว่าขอบคุณจริงๆครับ แล้วผมก็จะทำหน้าที่ในส่วนของผมออกมาให้ดีที่สุดครับ อย่างเราล่ะคะ ก็จ
ก็ดีใจครับดีใจที่มีคนรักเรา อือหือ ใช่แล้วก็มีคนดีแล้วก็ดีใจที่มีคนรักซีรีส์เพิ่มขึ้นครับผมก็มันก็เพิ่มกำลังใจให้เรา อือหือ ครับผมใช่ในการทำงาน หรือว่าในการใช้ชีวิตด้วยบางทีเราตื่นมาเงี้ยรู้สึกว่ามีคนรักเราเนาะมีคนรักเราเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอยากดูซีรีส์ตัวเองจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่มันก็ดีเนาะมันอยู่ในใจครับใช่ อย่างตอนแรกที่ได้ยินแบบอุ้ยพี่จาเท่จัง พี่เฟิร์นน่ารักจังความรู้สึกแรกจำได้ไหม ไม่ได้ โม เท่ เมนต์ แบบนั้น อย่างแรก อย่าไปฟังไม่ได้เท่แบบนั้นเลยครับ ไม่ จริงๆ อย่างแรกคือเวลาได้ยินอย่างนี้ เปล่า คือเขินอย่างแรกเลย เพราะผมรู้สึกว่าผมแบบพอเขินเวลามีคนเรียก อ๋อเหมือนเวลาคนจะบอก ใช่ พี่ ครับ จาหล่อจังเราจะเขิน ใช่ผมรู้สึกแบบ ต้องเปลี่ยนคำไหมคะ เอ้ยไม่ จาเท่จังเลย ผมเลยจะมีป้ายแบบไม่จริงไม่ ถ้าเป็นแนวตลกก็ได้อยู่นะ ถ้าเรารู้แล้วแหละเธอสองคนอาจจะตีกันจริงๆนั่นแหละจริงๆก็เขินทำตัวไม่ถูกถูกไหม ใช่ครับตอนนั้นต้องทำตัวไม่ถูกครับ จำเหตุการณ์ได้ไหมคะว่าครั้งแรกแบบไปเจอแฟนคลับที่ไหน โอ้โห โอ้ภาพมันเลยลาง ใช่ เลย นานเลย ไม่แต่ก็มีแหละแต่ ครับ อาจจะแบบเรียบเรียงไม่ถูกเนาะ ใช่ จริง ครับ ๆ ใช่ครับ อย่างเราล่ะคะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแรกพี่เฟิร์นน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย มองก่อนเลยก็ ก็เขินมันกับเพื่อนครับ เพราะว่าเนาะอยู่ปกติไม่มีใครวิ่งแบบเดินเข้ามาเฮ้ย น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอ้ยหล่อจังอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เราก็แบบ ตัวไม่ถูกตัวไม่ถูก อ๋อ ใช่ทำตัวไม่ถูกครับ ก็ดีใจด้วยนะครับอย่างเงี้ยดี ไม่ถึงเขาบอก ดีใจด้วย ดีใจด้วยครับ ก็ดีใจนะคะ ดีใจด้วยนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับงงอ๋อก็คือแบบเป็นความรู้สึกแบบน่ารักเนาะที่มีเข้ามา ครับ จริงๆแล้วอย่างเราล่ะคะแบบเฮ้ยเคยเจอแบบแฟนๆมาหยอดมาจีบมาเตาะผ่านโซเชียลเลยอะไรอย่างนี้เหมือนคนต่างๆไหมคะ มีบ้างครับเคยเห็นใน Twitter มีมาต่อแบบเป็นคำกรเป็น อ่า อะไรเล็กๆน้อยๆบางแต่ว่าแต่ของผมแบบแฟนคลับก็น่ารักดีครับ มีแบบ ค่ะ บางทีส่งมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีวันจันทร์ก็มีวันอังคารวันอาทิตย์น ส อน วัสดีวันจันทร์เลยเหรอ ผมเริ่มงงว่า แต่ว่าติดแฮชแท็กแบบว่าเตาะเฟิร์สก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เฮ้ย สวัสดีวันจันทร์ตอนกลางคืน อาจจะคอนทราสต์กันแต่ว่าความรู้สึกก็อยากจะบอกแหละ เราก็โอเคเราโอเคเข้าใจครับ แล้วเราไป ก็ ตอบ ยินดี เขา ด้วย ว่า นะครับอย่างเงี้ย ยินดีด้วยนะครับ ยินดีด้วยนะครับ จริงๆพี่อยากจะติดแฮชแท็กเฟิร์สเป็นคนตลกนะคะ ครับ แล้วอย่างจาละค่ะ ครับอย่างแฟนคลับก็ชอบบางทีมาเล่นมุกแบบไม่รู้ตัวนะครับ เล่นมุกแบบโอ้โหผมกำลังจะเล่นมุกนั้นเลย ยังไม่อยากเล่า เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ถูกไว้ก่อนใช่ค่ะที่เราบอกอย่างนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าแฟนๆเขาได้เล็กมาเยอะมากเลยค่ะเขาบอกว่าไหนๆก็เล่นเป็นนักเวชศาสตร์ใช่ไหมคะการกีฬามีบาสเขาก็เลยอยากจะรู้ว่าถ้าจะให้มีมุกจีบแฟนคลับ หรือจีบกันเอง2 คนอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับบาส อ่ะ ขอสักคนละมุกค่ะมุกแฟนๆกับมุก คนละ จีบ มุกก่อนได้ เอามุกไป ผมขอ ผม ก่อน คิด แล้ว ไม่ กั ทั น นเอา ผมขอ ให้เขาเล่น ก่ กั อน บผมเป็นมุกเดียวได้ไหมฮะ ได้ อ่า แล้วเรา โอเค ก็เล่นกับแฟน โอเค อีก อ่ะ หนึ่ง เริ่มไปนะ โอเคเดี๋ยวคิดไว้แล้วใช่ไหม คิดไปแล้ว เฮ้ย แล้วเขาไม่เตรียมผมด้วยแล้วผมแบบผมไม่รู้อ่ะ เฟิร์นเป็นคนตลก เอาอย่างเริ่มยัง โอเค มีวัยรุ่น2 คน ฮะ คนหนึ่งชื่อกัน ช่วยกัน คนหนึ่งชื่อบาส อืม 2 คนเนี้ย โอเค มีความสัมพันธ์กันเป็นแฟนกับบาสและบาสเป็นแฟนกับใคร อ๋อบาสเป็นแฟนกัน ใช่ไหมครับบาสเป็นแฟนกัน ใช่ค่ะ บาสเป็นแฟ ทำ น ไม กัน อะคะ อันนี้คือเขาชวนผมเป็นแฟนแล้ว เอ้ย อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ เดี๋ยวนะ บาสเป็นแฟนกันไงครับ เป็นแฟนกัน โอ้จบเลยจบแล้ว โอเคอ๋อผมเข้าใจแล้วอ๋อโอเคเอาใหม่คัดทุกคนคัดเอาใหม่นะฮะ ผมว่าผมน่าจะเตรียมก่อนนะผมน่าจะเตรียมก่อนนะวันหลัง มันสดมากอ่ะ จริง ผิดที่ผมเองครับ ผมรู้แล้วมุงนี้เคยเล่นเคยมีคนเล่นอยู่ แต่ว่าผมจะต้องแบบงงว่าแบบเฮ้ยแต่เมื่อกี้ผมงงจริง อ๋อ แต่ว่าไม่ตรง ๆ ไม่ คำถาม ไม่ใช่งงเราก็งง เดี๋ยวว่าแต่เฟิร์สเลยครับ คือผมโดนแฟนคลับเล่นกับผมตอนแรก ผมก็งง มันจะต้องตอบ ใช่ ว่า แต่มันต้องตอบเป็นแฟนกัน เป็นแฟนกันปะหมายถึงว่าบาสอะเป็นแฟนกันปะ อ๋อ มันจะกลายเป็นฝั่งเนี้ยถามว่าเป็นแฟนกันปะ ใช่ อ๋อ แต่คือผมบาสเป็นแฟนกัน เออ คือผม ใช่เราก็ไม่เข้าใจ คือผมผิดเองนะ อ๋อแล้วตอบว่าไงดีคะ วันหลังเตรียมครับ แล้วตอบว่าไง เงียบ ไม่เงียบโอ้ โอ้ ผมว่าเราข้ามมุกกันดีกว่าไหม เหลือทางดูแล้วค่ะ ไม่มี เหลือแฟน นะ เหลือทางนี้ไม่มี ไม่ได้นะทางนี้แฟนคลับบอกว่าไม่ได้เลยนะ อ้าว อะไรเมื่อกี้อะไรห่วงอะไรนะฮะอ๋อ
เฟิร์นเป็นคนคิดกระทันหันมากจริง เอ่อ ต้องคุยกับเขานะคะต้องคุยกับ เตรียม เขา เตรียมก่อน รู้เตรียมก่อนด้วยอ่ะ ผมลืมอ่ะ คือเมื่อกี้มันแบบบัสห่วงอะไรห่วงเอาอยากเป็นอยากอะไรอยากมีบาสอะไร ถามนี่ ถามตัวเองตอนนี้มันถาม อ๋ออยาก เอาให้เฟิร์นคิดไปก่อนนะคะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะรอระหว่างนี้ โอเค จ้าคุณ โอเค จะคิดออกว่าจริงๆอย่างที่เราบอกว่าเราเคยถูกเตาะเนาะตามนู้นตามนี้ จริงๆมีมุกที่เราแบบเฮ้ยนอกจากอันเนี้ยค่ะ ไม่ต้องเกี่ยวกับบาสกับอะไรก็ได้ เรานึกถึงอะไรบ้างถ้าสมมติแบบอยากจะบอก ต้อเหรอฮะ ใช่ โอ้โห ต้องเอาแบบที่ ยากเลย ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ อุ๊ย คอมเมนต์บอก อย่าให้หนูเห็นนะคะคำอันนี้ เหมือนอะไรเหมือนคำสั่งไม่ใช่ เอาอะไรดี เมื่อกี้ยังคิดไม่ออก เป็นงานยากของเฟิร์นมากจริง ที่คนไม่ค่อยเป็นครับ ใช่ ใช่ครับผม จิบคนไม่ค่อยเก่งหรอคะ ใช่ครับ บอกรักเป็นอย่างเดียวครับ เฮ้ย อุ้ย ก็ได้นะอันเนี้ยอันนี้คือเล่นแล้ว โอเค ใช่ไหมอันนี้คือเอา อันนี้คือเล่น ไม่มีใครหิ้วเลย อัน ใช่ นี้ ไหม คือเล่นแล้วโอเคคิด โอ อ เค ยู่ โอเค อันนี้คือเอาใช่ไหม เอากินได้แล้วโอเค ใช่ไหมอันไหนใช้ได้ก็เอาเฟิร์นไม่ได้สิมัน เอาอ เป็ ย่าน งนั้ ไร น ตัดทิ้งไม่ได้อะ อันทิ้งไม่ได้ มันอยู่ในนั้นแล้วใช้ได้ก็เอา จบแล้ว อันระหว่างนี้ค่ะ เหลือจาแล้วนะสุดท้าย เราผมเหรอ สรุปเขาเอาไม่ได้กี่ เอา อ่ะผมขอเป็นลูกบาสแล้วกัน พอ เฮ้ย ส่วนเขาเป็นห่วง เฮ้ย เอ้ย ได้ไหม ไม่ เฟิร์นเข้าไปเลยเฟิร์น เฟิร์นคิดไม่ออก เลยว่ะ มันคืออันที่ผมคิดเมื่อกี้ อ๋อ ใช่เขาแย่งผมอ่ะ เราเป็นคนตลกนะ ใจอะไร แฟนๆติดแฮชแท็กได้นะคะเฟิร์นเป็นคนตลก โอเค จริงๆก็เป็นมุมน่ารักเนอะสำหรับแฟนๆกับเราเอง ครับ จริงๆปลื้มใจไหมคะว่าแบบเดี๋ยว EP ต่อไปแฟนๆก็อาจจะมาเตาะเรามากขึ้นเนาะจากอันนี้ ครับ ก็ ขอที่เข้าใจ ขอที่แบบว่าผมเข้าใจแบบว่าไม่งงแบบสวัสดีวันจันทร์ อ๋อ แต่เป็น คนที่เขาใจเฟิร์นเป็นคนที่เราก็ไม่เข้าใจ พุทโธนะธรรมโมสังโฆอะ อ๋อหมายถึงว่าขอมุกอะไรก็ได้ที่เฟิร์นจะเข้าใจเลย ใช่จะเข้าใจ โเดู อันนั้นมันจะซับซ้อนไปครับมัน แล้วถ้าเขาจะมาสวัสดีวันอื่นได้ไหมคะ ได้ครับได้ จริงๆสวัสดีตอนควรเป็นตอนเช้า ไม่ใช่ ไม่ ต ต้ อ อง น มาตอน กลาง ดึก คืน ต้องมาตอนดึก แล้วก็แบบติดแฮชแท็กแบบเตาะเฟิร์สก่อนนอนเงี้ยครับสวัสดีวันจันทร์วันนั้นวันศุกร์กลางคืนเงี้ยมันกะไรอยู่ ใช่ไหม เราไม่เข้าใจ เรางงเราอยู่ในภาวะงง ใช่ใช่ โอเค ก่อนอื่นอย่างที่บอกเนาะเห็นว่าเราจะมีความพิเศษกับ Daily New ออนไลน์อีกใช่ไหมคะ ครับ งง งงครับ อารมณ์มันเปลี่ยนใช่ปะ อารมณ์เปลี่ยน ใช่ปะ ฮะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีความพิเศษของน้องสองคนอีกแน่นอนก็ ครับ อยากให้ลองติดตามกัน วันนี้แอบเชิญชวนนิดนึงค่ะว่าจะรอดูเนาะวันนี้ EP ที่ 3ค สั่ รับ งครับ ใช่ค่ะนิดนึงค่ะชวนแฟน ก็วันนี้นะครับ EP 3 นะครับ ของทานไทยเดอะซีรีส์ซีซั่น2 Seven Years of Love นะครับ ก็อยากฝากทุกคนมาติดตามกันดูครับ ว่าวันนี้จะมีคนกลับจากต่างประเทศแล้ว และคนนั้นอ่ะจะห้ามเฟียสในการไปยุ่งกับคนอื่นได้หรือเปล่า ต้องคอยติดตามดูครับ ครับผม เวลาทางช่องวัน ผมเริ่มออกแล้วพอมุกมันอยู่ในหัวผมเต็มไปหมดเลย แต่ว่าผมเล่นไม่ได้แน่นอน ก็ขอโทษทีฮะ ก็คือฝากติดตามด้วยนะครับ ทานไทยซีซั่น2ครับ Seven Years of Love ครับผม ช่องวัน 31 ครับ เวลา 4:45 ครับผม แล้วก็ย้อนหลังได้ทางไลน์ทีวีครับผม 4:55 ครับ เอ้ย ขอโทษครับ ขอโทษทุกคน 5:55 ครับผม ย้อนหลังได้ทางไลน์ทีวีครับ ๆพี่คิดออกแล้วว่าก่อนที่เราจะจากไป เราต้องให้เฟิร์นแก้ตัว ถึง ครับ ตอนนี้ไลฟ์เราจะจบไปแต่ใจเรายังอยู่ที่เธอใน อันเนี้ย เอา ได้ ใหม่อันนี้คัดนะฮะเอาเริ่มใหม่ครับ อันเมื่อกี้ใช้ไม่ได้เอาใหม่ เมื่อกี้ นะ ใช้ไม่ได้ เริ่มค่ะ ขอแบบหวานซึ้งนะคะ ถึงไลฟ์เราอาจจะจบไป อ๋อ แต่จิตใจเราอยู่ที่เธอ ครับก็ถึงวันนี้นะครับไลฟ์เราจะจบไปนะครับผมแต่ว่าใจเราอยู่ที่เธอนะครับ เอ้ย เฮ้ย หล่อด้วย ขอประโยคเดิมแต่ขอมีตาแบบกิ๊งๆจากการนิดนึงค่ะ เราจะไปแบบนี้ ผมพูดด้วยครับ ใช่ใช่ ถึงไลฟ์จะจบไปนะครับ อืม แต่อะไรนะ แต่ใจเรายังอยู่ที่เดิ อ๋ ม เอาไปเอาอันอีกอันหนึงค่ะ ถึงไลฟ์จะจบไปนะครับ แต่ใจเรายังอยู่ที่เธอนะครับ ตา โอเค แส ค่ะ ง และ แร นี่ ง คื ครั อบ แสงแรง ใช่อันนี้คือความน่ารักของสองหนุ่มจาเฟิร์นนะคะยังไงก็เป็น ครับ กำลังใจให้น้องสองคนในทานไทยเดอะซีรีส์2ด้วยนะคะ ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณนะคะ บ๊ายบายครับ าย สวัสดี ะ ครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ